สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาเล่นแบบดาบเครื่องบินครับผมเขาบอกว่าให้คัดแข่งขันนะครับผมนี่ทำเสร็จแล้วครับผมตอนนั้นขึ้นเครื่องบินครับผมดูนี่ครับข้างนอกมองไปผมออกไปเลยครับผมนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับผมนี่มีคนเยอะมากมายนะครับผมนี่อ่วงเครื่องบินมันเอาเป็นไงนี่ครับผมรอบๆของเราเดี๋ยวอลังออกนะครับผมอยู่วันนะครับรอแป๊บนึงครับผมอีกเอ็มแป๊บนึงรอนะครับผมรอเอ้ยนี่คงชงเครื่องบินไปแล้วหรอก็คงมันชงเครื่องบินไปแล้วอ่ะไปไหมครับไปไหมโหลดอะไรครับโหลดหน่อยโอเคไปแล้วไปเลยฟังเขาบอกว่าให้ต้มหัวนะครับผมโอ้โหอวดThere is debris on the wings. Head to the next exit. ไปแล้วครับไปแล้วคงหลบดิ Head to the next exit. โอ้โหเรียกทำไมไปเลยครับไปเร็วหลบครับหลบอะไรของคงเนี่ยครับนี่คงเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับไปเลยครับไปไปไหมเลยครับเอาใหม่อีกแล้วนึงครับว่าผ่านหรือเปล่าครับไปโอ้โหทำไมไม่รีบไปครับทำไมไม่รีบไปครับไปเลยครับไปโอ้โหไม่ทันครับอีกแล้วครับเอาใหม่อีกรอบนึงครับผมทำไมมันไม่ทันอ่ะครับเอาไปครับไปเลยครับไปเร็วโอ้โหนี่โค้งข้างหน้าใหม่ลงไปค่ะไปครับไปโอ้มันไม่ทางอีกแล้วอ่ะครับดูดิมันไม่ทางอีกแล้วอ่ะทำไมคงอ้าวเอามาอีกรอบนึงครับเดี๋ยวผมอัดอีกคลิปแล้วนะครับผมว่ามันอัดได้หรือเปล่าครับไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับโอ้โหไม่ทันครับโอเคครับแค่นี้นะครับบ๊ายบายอังครับเดี๋ยวผมเอามาทางคลิปหน้าในเอมนะครับผมโอเคกดไลค์แชร์ซับสไครบ์อีกอังช่องผมด้วยนะครับแค่นี้ครับบ๊ายบาย